วัสดีครับ Channel ครับวันนี้ Channel จะพามาชมรถเกี่ยวนวดข้าวขึ้นเทรลเลอร์ครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับกำลังมาแล้วครับรถเกี่ยวปานเจริญการช่างครับเรียบร้อยแล้วครับ